เอาไว้ก่อนแต่วันนี้หัดสังเกตนะคะเด็กๆเขารู้นะป้ายเต้นน้อยจังคุณครูเริ่มเครียดเริ่มไม่ค่อยอยากบนแล้วนะ